ไว้ขยายได้คนเยอะนะเนี่ยนอนทางนี้อย่าเอาหัวไปทางรถยนต์แกเราต้องห่อให้นั่นปูก่อนปะอะไรอ่ะข้าวอ่ะสีดำเอามาไหมเนี่ยมาไม่พอมันมีเสาว่าสรุปเหมือนมีเสานี่เนี่ยเสา3 เสาเองอ่ะน้อยจังโอ้โหพอไหมนี่ไม่พอข้าง2 อันหมายถึงว่าได้อยู่แป๊บเดียวเองได้มึงได้อยู่มึงไม่รู้ดิมันลงเดินได้เลยค่ะถามว่ามันยุ่งยากไหมก็ไม่มากก็ไม่มากนะก็ไม่มากเรารอดูตอนเก็บก่อนดีกว่าอันยังไม่เปลี่ยนนี่อ้าวแล้วมันจะมีประตูอันเดียวเหรอมี2 ฝั่งต้องมี2 เด็กมองเดียวอันนี้เป็นนี่หน้าต่างตายแล้วกลับอ่ะดิกลับกลับไม่ก็ถอนนี่ถอนเราแล้วก็ยกใช่คนกลางเต็นท์ก็ชอบอย่างเงี้ยแหละได้ยินเสียงธรรมชาติ